น้ำยาวิเศษณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมป่าเขาอันเงียบสงบมีชายหนุ่มชื่อขุนแก้วเขาเป็นคนยากจนที่สุดในหมู่บ้านบ้านของเขาทำด้วยไม้ไผ่เก่าๆมุงหลังคาด้วยหญ้าคามีเพียงคน2 คนอาศัยอยู่คือขุนแก้วและแม่คำแม่แก่ที่นอนป่วยมานานหลายปีขุนแก้วตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อไปหาฟืนและหาของป่ามาแลกข้าวแม้เขาจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแต่ก็ไม่เคยบ่นเลยเพราะทุกครั้งที่กลับถึงบ้านได้เห็นแม่ยิ้มให้ด้วยความรักเขาก็รู้สึกเหมือนได้พักผ่อนแม่อย่าเป็นห่วงเลยข้าจะหาอาหารดีๆมาให้แม่กินให้ได้สักวันขุนแก้วพูดพลางป้อนน้ำข้าวให้แม่คำจิบทีละน้อยแต่แม่คำก็ไอเบาๆแล้วตอบด้วยเสียงแผ่วว่าลูกเอ๋ยแม่แก่แล้วอย่าทรมานตัวเองเพราะแม่เลยขอเพียงได้เห็นเจ้ามีความสุขแม่ก็ดีใจแล้วคืนนั้นขณะขุนแก้วนั่งมองแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องฝาเขาภาวนาในใจขอให้มีสิ่งใดสักอย่างที่จะช่วยให้แม่หายจากโรคแม้จะต้องเดินทางไกลหรือเผชิญอันตรายเพียงใดเขาก็ยินดีในยามที่เขากำลังหลับไปเสียงลึกลับเบาๆดังขึ้นในฝันหากเจ้ามีใจบริสุทธิ์จงไปตามหาน้ำยาวิเศษจากยอดเขาทางทิศเหนือเถิดน้ำหยดนั้นจะชุบชีวิตผู้คนได้ขุนแก้วสะดุ้งตื่นกลางดึกหัวใจเต้นแรงเขาไม่รู้ว่านั่นคือความฝันหรือสัญญาณจากฟ้าแต่ดวงใจของเขาแน่วแน่ขึ้นทันทีว่าเขาจะออกเดินทางเพื่อแม่เช้าวันรุ่งขึ้นขุนแก้วตื่นก่อนฟ้าสางเขาเตรียมห่อข้าวก้อนเล็กๆใส่ย่ามและกราบลามารดาเบาๆแม่ข้าจะไปหาน้ำวิเศษมาให้แม่ดื่มแม่ต้องรอข้ากลับมานะแม่คำลืมตาขึ้นช้าๆด้วยน้ำตาคลออย่าไปไกลเลยลูกเอ๋ยทางนั้นอันตรายแม่อยู่ได้แต่ชายหนุ่มเพียงยิ้มแล้วตอบด้วยเสียงมั่นคงแม่เคยสอนข้าว่าความกตัญญูคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกข้าจะทำตามคำนั้นขุนแก้วจึงออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่ทอดยาวไปทางเหนือแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดต้นไม้ใหญ่กลิ่นดินชื้นลอยในอากาศเสียงนกป่าขับขานเหมือนกำลังส่งแรงใจให้เขาอยู่ระหว่างทางขุนแก้วได้ช่วยสัตว์ป่าหลายตัวเขาปลดบ่วงกับดักจากขาของกระต่ายตัวหนึ่งและช่วยนกที่ปีกหักให้กลับคืนสู่รังทุกครั้งที่ทำความดีเสียงลึกลับในหัวก็เหมือนดังขึ้นว่าผู้มีเมตตาย่อมเป็นผู้คู่ควรกับน้ำแห่งชีวิตหลายวันผ่านไปขุนแก้วเดินถึงเชิงเขาสูงตระหง่านเขานั่งพักข้างทานน้ำใสแล้วสังเกตเห็นแสงบางอย่างวับใต้พื้นน้ำเมื่อก้มลงมองใกล้ๆก็เห็นหยดน้ำกลมใสสะท้อนแสงเหมือนเพชรมันลอยอยู่กลางลำธารโดยไม่ละลายหรือไหลไปตามน้ำขุนแก้วยื่นมือแตะหยดน้ำอย่างระมัดระวังทันใดนั้นน้ำหยดนั้นส่องสว่างไปทั่วลำธารบาดแผลตามร่างของเขาหายไปในพริบตาต้นไม้รอบข้างผลิใบใหม่ราวกับฟื้นคืนชีวิตเขารู้ทันทีว่านี่คือตำนานน้ำยาวิเศษที่ปรากฏในฝันแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตักมันใส่ขวดเสียงคำรามดังก้องไปทั่วหุบเขาร่างเงาดำใหญ่โตปรากฏขึ้นตรงหน้าคือพญานาคเฝ้าทานน้ำที่จ้องเขาด้วยดวงตาเยือกเย็นมนุษย์ตัวน้อยเจ้ากล้าบังอาจแตะต้องน้ำแห่งชีวิตนั้นหรือขุนแก้วยืนตัวตรงด้วยความกล้าแม้ใจจะสั่นแล้วเขาก็พูดขึ้นด้วยความจริงใจว่าข้าไม่ได้มุ่งร้ายต่อผู้ใดข้ามาเพื่อช่วยแม่ที่ใกล้ตายเท่านั้นพญานาคร่างยักษ์เลื่อนวนรอบทานน้ำดวงตาสีทองจับจ้องขุนแก้วอย่างเย็นชาพันเกล็ดเป็นประกายสะท้อนแสงจันทร์จนทั่วลำธารส่องประกายระยิบระยับมนุษย์ผู้ใดอยากได้น้ำแห่งชีวิตต้องมีใจบริสุทธิ์ยิ่งกว่าทองคำต้องไม่เห็นแก่ตนแม้แต่น้อยหากเจ้ามีใจบริสุทธิ์แท้มันต้องได้รับการทดสอบพญานาคจึงสะบัดหางหนึ่งทีเกิดม่านหมอกสีเงินลอยขึ้นปกคลุมทั่วลำธารเมื่อหมอกจางลงข
ขุนแก้วพบตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งโล่งมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ไกลลิบเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นจากบ้านหลังหนึ่งที่ไฟลุกไหม้ขุนแก้วไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปช่วยโดยไม่ลังเลเขาพบเด็กน้อยติดอยู่ในกองเพลิงจึงฝ่าควันและไฟร้อนจัดเข้าไปอุ้มเด็กออกมาแม้แขนขาจะถูกไฟลวกเขาก็ไม่ยอมวางเด็กแม้แต่นิดเดียวเมื่อเด็กน้อยรอดปลอดภัยเขาหันกลับไปอีกทีบ้านทั้งหลังกลับกลายเป็นเงาละอองหายไปในอากาศพร้อมเสียงพญานาคดังก้องขึ้นมาอีกครั้งเจ้ามีเมตตาแม้ต่อคนแปลกหน้าแต่จิตเจ้าจะมั่นคงได้เพียงใดหากต้องเสียสิ่งที่รักที่สุดทันใดนั้นขุนแก้วพบว่ามารดาของเขานอนอยู่ตรงหน้าเธอกำลังหายใจรวยรินและข้างกายมีน้ำยาวิเศษอยู่ในขวดเล็กหนึ่งแต่มีเสียงกระซิบจากอากาศว่าหากเจ้ารดน้ำหยดนี้ให้มารดาเด็กอีกคนหนึ่งที่กำลังเจ็บป่วยก็จะต้องตายแทนขุนแก้วนิ่งเงียบมือสั่นไปทั้งตัวเขามองแม่ด้วยน้ำตาแต่สุดท้ายก็ค่อยๆวางขวดน้ำลงแล้วเอามือจับมือแม่ไว้แม่สอนข้าว่าทุกชีวิตมีค่าเท่ากันข้าไม่อาจช่วยแม่โดยต้องแลกกับชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้แสงสีทองพลันสาดทั่วทั้งบริเวณเสียงพญานาคดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อ่อนโยนกว่าเดิมเจ้าผ่านบททดสอบแล้วมนุษย์ผู้มีหัวใจเมตตาทันใดนั้นลำธารกลับคืนสู่สภาพเดิมขุนแก้วยืนอยู่ต่อหน้าพญานาคซึ่งยื่นขวดแก้วใสที่มีน้ำยาวิเศษอยู่ภายในจงนำไปด้วยใจอันบริสุทธิ์เถิดเจ้าจะใช้มันได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นขุนแก้วพนมมือขอบคุณแล้วก้มกราบพญานาคด้วยความเคารพก่อนจะเริ่มต้นการเดินทางกลับหมู่บ้านเพื่อช่วยชีวิตแม่ของเขาขุนแก้วเดินทางกลับหมู่บ้านท่ามกลางสายลมยามเย็นแสงอาทิตย์ยามอัสดงทอดยาวเหนือทุ่งนาเขาเดินอย่างระมัดระวังเพราะในย่ามมีสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตขวดแก้วใส่น้ำยาวิเศษที่พญานาคมอบให้เมื่อมาถึงกระท่อมไม้เก่าๆเขารีบเข้าไปดูมารดาแม่คำยังคงนอนนิ่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าลมหายใจแผ่วราวเทียนใกล้ดับขุนแก้วรีบคุกเข่าข้างเตียงมือสั่นเทาน้ำตาคลอแม่ข้ากลับมาแล้วขอเพียงหยดนี้ขอให้แม่ฟื้นนะเขาเปิดฝาขวดหยดน้ำใสเพียงหนึ่งหยดลงบนริมฝีปากของแม่ทันใดนั้นแสงนวลอบอุ่นแผ่กระจายทั่วห้องกลิ่นดอกไม้หอมลอยอบอวลเสียงนกน้อยจากป่ารอบบ้านร้องขับขานพร้อมกันราวต้อนรับชีวิตใหม่แม่คำค่อยๆลืมตาริมฝีปากขยับเบาๆขุนแก้วลูกแม่เจ้ากลับมาแล้วขุนแก้วร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้นเขาก้มลงกราบแทบเท้าแม่แม่หายแล้วข้าไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วในชีวิตนี้จากนั้นเพียงไม่กี่วันข่าวเรื่องน้ำวิเศษที่ชุบชีวิตผู้ตายให้ฟื้นแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านที่เคยเยาะเย้ยความจนของขุนแก้วต่างมาช่วยเหลือแบ่งปันอาหารและแรงงานให้เขาอย่างเคารพแต่สำหรับขุนแก้วเขาไม่โอ้อวดหรือเก็บตัวอย่างผู้ลึกลับเขาใช้เวลาแต่ละวันดูแลแม่แต่ชีวิตขุนแก้วไม่ได้หยุดอยู่เพียงนี้วันเวลาผ่านไปเขาสังเกตเห็นชาวบ้านหลายคนยังลำบากบางคนเจ็บป่วยบางคนขาดอาหารหรือถูกภัยธรรมชาติคุกคามขุนแก้วตัดสินใจออกไปช่วยเหลืออย่างไม่ลังเลเขาแบกข้าวสารที่มีและน้ำไปให้ครอบครัวที่ไร้ข้าวกินช่วยคนป่วยให้กลับมาสดชื่นด้วยวิธีง่ายๆจากสมุนไพรและความเอาใจใส่ซ่อมบ้านให้ผู้ที่หลังคารั่วจากฝนตกหนักทุกครั้งที่เขาช่วยใครขุนแก้วไม่เคยรับสิ่งตอบแทนใดๆแต่ข่าวเรื่องชายหนุ่มผู้ยากจนที่มีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านผู้คนต่างพูดกันปากต่อปากชื่นชมความกล้าหาญและความเมตตาของเขาวันหนึ่งมีผู้เดินทางมาจากเมืองหลวงของภพเป็นทหารของเจ้าเมืองเขามาพร้อมข่าวใหญ่ลูกสาวเจ้าเมืองล้มป่วยด้วยโรคร้ายหมอหลวงทุกคนหมดหนทาง
พระองค์ได้ยินข่าวว่าเจ้าหนุ่มผู้หนึ่งในหมู่บ้านนี้มีน้ำยาวิเศษอยู่ ขุนแก้วนิ่งไปครู่หนึ่งมองหน้ามารดาด้วยแววตาหนักใจเขารู้ดีว่าน้ำยาวิเศษนั้นหมดไปแล้วมีแต่หยดเดียวที่ช่วยแม่ได้แต่ในใจของเขาความเมตตาก็ยังไม่เคยดับลงข้าจะไปเฝ้าเจ้าเมืองเองแม้ไม่มีน้ำยาวิเศษข้าก็จะทำทุกทางเพื่อช่วยเขาพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่รุ่งเช้าคุณแก้วออกเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงเขาแต่งตัวเรียบง่ายมีเพียงย่ามผืนเดียวและจิตใจที่เต็มไปด้วยความหวังแม่คำมองลูกจากหน้ากระท่อมด้วยดวงตาชื้นน้ำตาไปเถิดลูกแม่เชื่อว่าเทพยดาจะคุ้มครองเจ้าเมื่อคุณแก้วมาถึงเมืองหลวงเขาประหลาดใจในความใหญ่โตถนนปูด้วยศิลาเรียบปราสาทสูงตระหง่านดังยอดเขาแต่แม้ผู้คนมากมายก็ยังคล้ายเมืองแห่งความเศร้าเพราะข่าวว่าธิดาเจ้าเมืองกำลังจะสิ้นใจแผ่ไปทั่วคุณแก้วขอเข้าเฝ้าและได้พบเจ้าเมืองผู้มีพระพักหม่นหมองเจ้าเมืองกล่าวว่าท่านเป็นใครหรือที่กล่าวว่าสามารถช่วยบุตรสาวเราได้คุณแก้วพนมมือข้าเป็นเพียงชาวบ้านยากจนแต่ข้าเคยได้รับพรจากพญานาคแม้น้ำยาวิเศษจะหมดไปแล้วแต่ข้าเชื่อว่าความเมตตาอาจช่วยชีวิตผู้คนได้เจ้าเมืองนิ่งงันก่อนพยักหน้าหากเจ้ามีใจจริงก็จมเข้าไปเถิดหมอหลวงยังทำอะไรไม่ได้เลยคุณแก้วเดินเข้าสู่ห้องที่ธิดานอนอยู่หญิงสาวมีผิวสีดราวกลีบดอกไม้ที่ใกล้ร่วงแต่ใบหน้ายังงดงามเปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์คุณแก้วคุกเข่าข้างเตียงวางมือบนหน้าผากเธอจากนั้นเขาหลับตาเอ่ยคำภาวนาที่เรียนรู้จากพญานาคขอให้พลังแห่งความเมตตาและศรัทธาในชีวิตจงหลอมรวมกับใจข้าหากชีวิตข้าสามารถแบ่งให้ผู้อื่นได้ก็จงเป็นเช่นนั้นเถิดแสงอบอุ่นนวลเรืองขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากน้ำแต่จากดวงใจของเขาเองหยาดเหงื่อของขุนแก้วตกลงบนริมฝีปากของหญิงสาวแสงนั้นค่อยๆแผ่ทั่วร่างเธอจนกระทั่งเธอลืมตาขึ้นช้าๆข้าอยู่ที่ใดเสียงอ่อนโยนของธิดาดังขึ้นทำให้เจ้าเมืองและเหล่าข้าราชบริพารต่างตะลึงแล้วเจ้าเมืองรีบก้มลงจับมือคุณแก้วน้ำตาแห่งความปลื้มปิติร่วงอาบแก้มเจ้าช่วยโลกเราไว้ชีวิตเรามิอาจตอบแทนได้เพียงพอขอเจ้าจงรับรางวัลใหญ่เถิดทรัพย์สินบ้านที่ดินหรือแม้แต่ตำแหน่งในวังเราจะมอบให้แต่คุณแก้วเพียงยิ้มบางๆแล้วพนมมือข้าไม่ต้องการสิ่งใดพะยะค่ะเพราะชีวิตข้ามีค่าที่สุดเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นเจ้าเมืองและพระธิดาต่างนิ่งเงียบด้วยความประทับใจในดวงตาของหญิงสาวมีประกายซาบซึ้งเธอถามเพียงเบาๆก่อนที่ขุนแก้วจะลาจากไปข้าจะได้พบเจ้าชายใจเมตตาอีกหรือไม่ขุนแก้วยิ้มแล้วตอบด้วยถ้อยคำเรียบง่ายตราบใดที่เจ้ามีเมตตาและใจที่บริสุทธิ์เราจะได้พบกันเสมอแม้ไม่ได้เห็นด้วยตาคุณแก้วเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยใจสงบแม้ไม่ได้รับรางวัลทองคำหรือทรัพย์สินใดๆจากเจ้าเมืองก็ตามแต่เขารู้สึกเต็มเปี่ยมด้วยความสุขเพราะได้ช่วยชีวิตผู้คนไว้เมื่อกลับถึงบ้านแม่คำยังคงนั่งรออยู่หน้ากระท่อมเห็นลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัยใบหน้าแม่สว่างไสวด้วยรอยยิ้มคุณแก้วโอบแม่แน่นพลางตอบว่าข้าได้เรียนรู้ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดไม่ใช่ทองคำหรือความมั่งคั่งแต่คือความเมตตาและหัวใจที่ไม่เห็นแก่ตัวข่าวเรื่องผู้ยากจนที่ช่วยชีวิตทั้งแม่และธิดาเจ้าเมืองแพร่สะพัดไปหลายหมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันมาขอบคุณและช่วยเหลือขุนแก้วด้วยความเคารพแต่เขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิมดูแลแม่และช่วยเหลือเพื่อนบ้านตามกำลังหลายปีผ่านไปต้นไม้รอบกระท่อม
เริ่มเจริญงอกงาม น้ำใสในลำธารที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้าน เปล่งประกายราวกับพรจากฟ้า ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นของตอบแทนจากสวรรค์สำหรับผู้ที่มีหัวใจเมตตา ขุนแก้วและแม่คำใช้ชีวิตอย่างสงบสุข มีแต่รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความรักที่อบอวล และทุกครั้งที่ใครถามเรื่องน้ำยาวิเศษ ขุนแก้วจะตอบด้วยถ้อยคำเรียบง่ายว่า น้ำวิเศษที่แท้จริงอยู่ในหัวใจของผู้ให้ ไม่ใช่ในขวดแก้วใดทั้งสิ้น ตำนานเรื่องน้ำยาวิเศษจึงเป็นเรื่องราวของความกตัญญู ความเมตตา และการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน